หยุดก่อนอย่าเพิ่ง say no to ไวน์เปรี้ยวถ้าคุณไม่อยากพลาดไวน์ดีๆสวัสดีครับผมโน้ตจาก Switzerland Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ที่ร้าน Switzerland Wine Bar ของเรานะครับในซอยทองหล่อ13เนี่ยก็มีลูกค้ามาหาผมหลายท่านมากนะครับให้ผมช่วยเลือกไวน์ให้แล้วก็มี request หนึ่งนะครับที่ผมได้ยินบ่อยมากๆเลยก็คือจะขอไวน์ที่ไม่เปรี้ยวเราได้ยินนะครับเราก็จัดให้แต่ในใจเนี่ยก็แอบนึกเสียดายแทนนะครับเพราะว่า request เนี่ยมันเป็นการตัด choice ไวน์ดีๆออกไปหลายตัวมากนะครับเพราะว่าไวน์ระดับท็อปของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบอร์กันดี้ก็ดีนะครับหรือว่าบาโรโรนะครับเป็นไวน์ที่มีความเปรี้ยวนะครับหรือว่า acidity เนี่ยในระดับที่สูงทุกตัวและนี่นะครับก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ผมมาทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะแชร์ให้ทุกคนนะครับได้ทราบว่า acidity เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความสำคัญยังไงกับไวน์นะครับแล้วก็หลายท่านนะครับที่เข้าใจว่าตัวเองไม่ชอบไวน์เปรี้ยวเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวไวน์ก็ได้แต่อาจจะเกิดจากวิธีการดื่มไวน์นะครับหรือวิธีการเตรียมไวน์ที่ยังไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์เคล็ดลับด้วยว่าเราจะดื่มไวน์เปรี้ยวยังไงนะครับให้อร่อยไปกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย acidity นะครับในมุมมองของไวน์เมกเกอร์ให้ฟังกันเริ่มต้นกันในวิญญาณก่อนนะครับเมื่อตอนที่ผลองุ่นเนี่ยมันโตเต็มที่แล้วมันกำลังจะเริ่มสุกแล้วนะครับต้นองุ่นเนี่ยก็จะสังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ผลิตน้ำตาลมาเก็บอยู่ในลูกองุ่นนะครับซึ่งตรงนี้ระดับ acidity ในองุ่นเนี่ยมันก็จะค่อยลดลงเรื่อยๆนะครับจนถึงจังหวะที่ผลองุ่นเนี่ยมันกำลังจะสุกเต็มที่นะครับระดับน้ำตาลในองุ่นเนี่ยมันก็จะขึ้นสูงเร็วมากนะครับในขณะเดียวกันนะครับระดับ acidity ก็คือจะลดลงเร็วมากเช่นกันนะครับตรงนี้ไวน์เมกเกอร์เขาจะต้องคอยมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดนะครับดูปริมาณน้ำตาลดูปริมาณ acidity นะครับและที่สำคัญก็คือเขาจะต้องคอยสังเกตว่าเมื่อไหร่นะครับที่องุ่นมันจะสุกเต็มที่และพร้อมที่จะเก็บแล้วนะครับตรงนี้ไวน์เมกเกอร์เขาจะดูสิ่งที่เรียกว่า physical ripeness หรือการที่ผลองุ่นมันสุกเต็มที่ทางกายภาพนะครับซึ่งเขาจะดูอยู่ด้วยกันหลักๆ3อย่างนะครับอย่างแรกนะครับก็คือปริมาณน้ำตาลนะครับซึ่งจะต้องอยู่ในระดับที่สูงพอนะครับที่เมื่อทำเป็นไวน์แล้วเนี่ยไวน์จะต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยอย่างต่ำ 12-13% อย่างที่2นะครับที่ไวน์เมกเกอร์ดูนะครับก็คือจะดูเมล็ดของผลองุ่นนะครับซึ่งจะต้องกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วนะครับและเมื่อกัดกินเมล็ดองุ่นเนี่ยจะต้องมีรสชาติที่เหมือนกับกินถั่วเลยและจะต้องไม่เหลือความเขียวอีกแล้วอย่างที่3นะครับไวน์เมกเกอร์เนี่ยเขาจะต้องมอนิเตอร์ว่าในระหว่างที่กำลังเก็บเกี่ยวผลองุ่นเนี่ย acidity นะครับจะต้องไม่ดรอปจนต่ำจนเกินไปเพราะว่าการรอจนนานจนเกินไปนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้ระดับน้ำตาลที่มากเพียงพอนะครับแต่ว่า acidity เนี่ยจะต่ำลงไปมากเกินจนทำให้กระบวนการหมักไวน์ในภายหลังเนี่ยมันมีความยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้ไวน์เมกเกอร์เนี่ยต้องใช้สารเคมีในกระบวนการหมักไวน์มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นไร่ไวน์ที่มีชื่อเสียงหลายๆแห่งนะครับก็จะมีสภาพภูมิอากาศที่คล้ายๆกันเลยนะครับก็คือจะต้องมีความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิตอนกลางวันนะครับกับตอนกลางคืนที่มากนะครับเพราะอะไรเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยก็คือต้องการอุณหภูมิที่ค่อนข้างอบอุ่นแสงแดดที่ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่ต้นองุ่นเนี่ยจะผลิตน้ำตาลได้ในปริมาณที่มากเพียงพอส่วนกลางคืนเนี่ยจะต้องมีอุณหภูมิที่เย็นลงนะครับเพราะอุณหภูมิที่เย็นลงเนี่ยมันจะทำให้ระดับ acidity ในผลองุ่นเนี่ยมันดรอปช้าลงแล้วระดับ acidity ที่สูงในผลองุ่นเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงต่อกระบวนการทำไวน์เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับมาต่อกันในเซลล่านะครับกรดหลักๆนะครับที่มีความสำคัญในการทำไวน์แล้วก็มีผลต่อรสชาติของไวน์นะครับจะมีด้วยกัน3ตัวนะครับตัวแรกก็คือ tartaric acid นะครับซึ่งเป็นกรดที่เกิดโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็พบมากในผลองุ่นนะครับตัว tartaric acid เนี่ยก็คือเป็นกรดหลักที่มีความสำคัญมากในกระบวนการทำไวน์นะครับเพราะเป็นตัวทำให้น้ำองุ่นนะครับก่อนที่จะหมักเป็นไวน์นะครับมันมีความ stable นะครับแล้วก็เป็นตัวป้องกันนะครับไม่ให้น้ำองุ่นหรือน้ำไวน์เนี่ยมันเสียได้ tartaric acid นะครับเป็นกรดที่มีความแรงมากที่สุดนะครับในบรรดากรดในผลองุ่นนะครับ
แล้วก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับตัวที่2นะครับก็คือมาลิกแอซิดนะครับมาลิกแอซิดเนี่ยก็คือจะเป็นกรดที่เกิดโดยธรรมชาติเหมือนกันนะครับแล้วก็จะพบมากในแอปเปิลเขียวนะครับก็นึกภาพกันได้เลยนะครับมันเป็นกรดที่มีความเปรี้ยวเหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีความเขียวอยู่ในตัวด้วยทั้ง2ตัวนี้นะครับเกิดโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็จะขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศเป็นหลักนะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือในไร่ไวน์ที่อยู่ในเขตที่ค่อนข้างหนาวเย็นนะครับกรด2ตัวนี้ก็จะพบในปริมาณที่สูงกว่าในเขตที่มีอากาศอบอุ่นกว่าตัวที่3นะครับก็คือแลคติกแอซิดนะครับตัวนี้ไม่ได้พบโดยธรรมชาติในผลองุ่นนะครับแต่เป็นกรดที่เกิดจากกระบวนการที่เรียกว่า malolactic fermentation นะครับซึ่งเป็นกระบวนการที่แบคทีเรียและก็ความร้อนนะครับเปลี่ยนมาลิกแอซิดนะครับให้กลายเป็นแลคติกแอซิดนะครับกระบวนการนี้จริงๆเป็นกระบวนการที่ไวน์เมเกอร์นะครับอยากให้เกิดในการทำไวน์บางประเภทนะครับเพราะว่าแลคติกแอซิดเนี่ยก็คือจริงๆเป็นกรดที่พบเจอในพวกนมนะครับมันจะเป็นมีรสชาติที่นุ่มนวลแล้วก็อ่อนโยนมากกว่านะครับทำให้ไวน์ที่ได้นะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่มีความเปรี้ยวที่กลมกว่านุ่มกว่าแล้วก็จะมีความครีมมี่มีความบัตเตอรี่มากกว่ายกตัวอย่างนะครับก็คือเป็นชาโดเน่อย่างในพวกแคลิฟอร์เนียนะครับที่หมักในถังโอ๊กนะครับเขาก็จะใช้กระบวนการมาโลแลคติกเนี่ยทำให้ไวน์มันเปรี้ยวน้อยลงมีความกลมมีความบัตเตอรี่มากขึ้นทำให้เป็นเอกลักษณ์ของไวน์สไตล์นี้ทีนี้เวลาที่ไวน์เมเกอร์เขาจะดู acidity เนี่ยเขาจะดูตัวเลขด้วยกัน2ตัวเลขนะครับก็คือค่า pH แล้วก็ค่า TA หรือค่า total acidity ค่า pH เนี่ยมันเป็นมาตรวัดระดับความแรงของกรดนะครับหรือระดับความแรงของความเป็นกรดของน้ำองุ่นแล้วก็น้ำไวน์นะครับซึ่งจะเริ่มต้นที่0ถึง14นะครับค่า pH ที่ต่ำนะครับก็แสดงว่าน้ำไวน์หรือน้ำองุ่นเนี่ยจะมีความเป็นกรดมากกรดแต่ละชนิดนะครับที่ผมได้อธิบายไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแรงแตกต่างกันในผลองุ่นเนี่ยทาร์ทาริกแอซิดเนี่ยจะเป็นกรดที่มีความแรงหรือมีค่า pH ต่ำที่สุดนะครับค่า pH เนี่ยจะเป็นค่าที่มีความสำคัญมากๆในกระบวนการทำไวน์นะครับเพราะว่าน้ำองุ่นนะครับหรือน้ำไวน์ที่มีค่า pH ต่ำเนี่ยมันจะทำให้แบคทีเรียก็ดีนะครับหรือพวกไมโครออร์แกนิซึมต่างๆเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ช้าลงเท่านั้นไม่พอนะครับมันจะยังทำให้น้ำองุ่นหรือน้ำไวน์เนี่ยมันถูกออกซิเดชันได้น้อยลงนะครับในขณะที่ไวน์ที่มี pH สูงเนี่ยแบคทีเรียนะครับมันจะเจริญเติบโตได้ดีมากกว่านะครับแล้วก็ออกซิเดชันเนี่ยมันจะเกิดได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นไวน์เมเกอร์เนี่ยเขาจะทำยังไงเขาจะต้องเติมซัลเฟอร์ในปริมาณที่มากขึ้นเพื่อที่จะควบคุมการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและควบคุมอัตราการออกซิเดชันของน้ำไวน์หรือน้ำองุ่นเท่านั้นไม่พอนะครับน้ำไวน์หรือน้ำองุ่นที่มีค่า pH สูงเนี่ยเมื่อไวน์เมเกอร์นะครับเขาเติมซัลเฟอร์ลงไปเนี่ยซัลเฟอร์เนี่ยมันจะมีความแอคทีฟน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเท่ากับว่ายิ่งค่า pH ที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับความต้องการในการใช้ซัลเฟอร์เนี่ยมันก็จะยิ่งสูงเป็นทวีคูณขึ้นไปอีกนอกจากนี้นะครับน้ำองุ่นหรือน้ำไวน์ที่มี pH ต่ำเนี่ยเมื่อทำเป็นไวน์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสีของมันนะครับจะสดใสมากกว่าสวยกว่าและก็ไวน์ที่ได้เนี่ยก็คือจะมี aging potential ที่สูงกว่านะครับเพราะว่า acidity หรือค่า pH ที่ต่ำเนี่ยมันเป็นตัว preservation ทางธรรมชาตินะครับมันคล้ายๆกับการที่ว่าทำไมเราถึงจะต้องเอาพวกผลไม้ก็ดีหรือผักก็ดีนะครับไปทำการหมักเพื่อเก็บรักษามันไว้ในไวน์ที่มีระดับ pH ต่ำจนเกินไปนะครับไวน์เมเกอร์บางคนเนี่ยถึงจะต้องทำการที่เรียกว่า acidification ก็คือเป็นการเติมกรดลงไปในน้ำองุ่นนะครับก่อนที่จะหมักเป็นไวน์เนี่ยเพื่อให้ pH มันต่ำลงนะครับเพื่อให้เขาสามารถที่จะใช้พวกซัลเฟอร์หรือสารเคมีต่างๆได้น้อยลงและทำให้กระบวนการหมักเนี่ยมันมีความสเตเบิลมากขึ้นนะครับทำให้ไวน์ที่ได้เนี่ยมันมีปัญหาน้อยลงค่าอีกค่าหนึ่งนะครับก็คือตัว TA นะครับหรือว่า total acidity นะครับซึ่งเป็นการวัดปริมาณของแอซิดหรือกรดที่มีอยู่ในน้ำไวน์จริงๆนะครับตรงนี้หน่วยนะครับที่ใช้โดยทั่วไปก็คือจะเป็นกรัมต่อลิตรเป็นต้นนะครับค่า TA นะครับจะเป็นค่าที่มีผลต่อรสชาติของไวน์เป็นหลักนะครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับไวน์ที่มีค่า pH เท่ากันนะครับหรือมีระดับความเป็นกรดเท่ากันเนี่ยตัวหนึ่งสมมุติว่ามีค่า TA ต่ำนะครับอีกตัวหนึ่งที่มีค่า TA สูงกว่าเนี่ยไวน์ที่มีค่า TA สูงกว่าเมื่อเราเทสแล้วเนี่ยมันจะเป็นไวน์ที่มีความเปรี้ยวมากกว่านะครับเท่านั้นไม่พอนะครับชนิดของกรดหรือแอซิดที่มีอยู่ในไวน์เนี่ยก็มีผลต่อรสชาติด้วยอย่างที่ผมได้อธิบายไปตอนต้นแล้วนะครับถ้าไวน์ที่มีทาร์ทาริกแอซิดสูงนะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่มีความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับถ้ามีมาลิกเพิ่มเข้ามาก็คือจะมีความเขียวเพิ่มเข้ามาแต่ในขณะที่ไวน์ที่มีแลคติกแอซิดนะครับก็จะเป็นไวน์ที่มีความกลมมีความเปรี้ยวที่นุ่มกว่าแล้วก็มีความบัตเตอรี่เพิ่มเข้ามากล่าวโดยสรุปนะครับก็คือค่า pH เนี่ยมีส่วนสำคัญในกระบวนการทำไวน์นะครับก็คือจะทำให้ไวน์สเตเบิลมากขึ้นใช้สารเคมีใช้ซัลเฟอร์ได้น้อยลงนะครับก็เป็นไวน์ที่มี aging potential สูงมากขึ้นในขณะที่ TA เนี่ยก็คือจะมีผลต่อรสชาติทำให้ไวน์มันมีความอร่อยมีความบาลานซ์ดีขึ้นและทั้งสองตัวก็คือเป็นสิ่งที่ไวน์เมกเกอร์เขาต้องมอนิเตอร์ในระหว่างกระบวนการหมักสำหรับหลายคนนะครับที่เริ่มศึกษาเรื่องไวน์อาจจะเคยอ่านเจอคำว่า VA นะครับหรือว่า volatile acidity นะครับตรงนี้นะครับ VA ก็คือจะไม่เกี่ยวกับทาร์ทาริกหรือมาลิกแอซิดนะครับที่พบโดยธรรมชาติในผลองุ่นนะครับเพราะว่า VA เนี่ยมันเป็นกรดนะครับที่เกิดขึ้นจากกระบวนการหมักไวน์นะครับที่ทำแบบสไตล์ออกซิเดทีฟก็คือปล่อยให้น้ำไวน์เนี่ยสัมผัสกับออกซิเจนได้มากกว่านะครับโดย VA เนี่ยหลักๆมันเกิดจากอะซิติกแอซิดนะครับซึ่งเป็นแอซิดที่พบในพวกน้ำส้มสายชูเป็นต้นนะครับเป็นแอซิดที่ระเหยได้ง่ายมากการรับรู้ VA นะครับในไวน์เนี่ยจริงๆจะไม่ได้รับรู้โดยรสชาตินะครับแต่จะเป็นเรื่องของกลิ่นมากกว่านะครับก็คือไวน์เมกเกอร์บางท่านเนี่ยครับเขาจะปล่อยให้ไวน์เนี่ยมันมี VA ในระดับที่เหมาะสมนะครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นตัวเพิ่มกลิ่นที่ทำให้ไวน์มันซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นแต่นะครับถ้าระดับของ VA หรือ volatile acidity เนี่ยมันสูงเกินไปนะครับจนไวน์เนี่ยมันมีกลิ่นของทินเนอร์นะครับมีกลิ่นของน้ำยาทาเล็บเพิ่มจนมากจนเกินไปเนี่ยก็หลายคนนะครับมันจะถือว่าตรงนี้มันเป็นฟอลต์ของไวน์ได้นะครับเพราะมันจะทำให้ไวน์เนี่ยมีรสชาติไม่บาลานซ์และก็ไม่อร่อยได้และนี่นะครับก็คือความสำคัญของ acidity ในมุมของไวน์เมกเกอร์แล้วสำหรับเราล่ะครับที่เป็นนักดื่ม acidity มีความสำคัญยังไง acidity นะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างหรือว่า structure ของไวน์นะครับซึ่งประกอบไปด้วยปัจจัยหลักๆ5อย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือฟรุตหรือผลไม้ระดับน้ำตาลระดับแอลกอฮอล์แทนนินหรือความฝาดและก็ acidity หรือความเปรี้ยวโครงสร้างนะครับหรือ structure ของไวน์นะครับก็เปรียบเสมือนต้นคริสต์มาสนะครับถ้าโครงสร้างดีทุกอย่างอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับก็เหมือนกับเรามีต้นคริสต์มาสที่สูงตั้งตรงนะครับแล้วก็เป็นรูปโคนลงมาสวยงามใบเขียวขจีนะครับไม่ว่าเราจะเอาโบไปพันรอบนะครับหรือจะเอาตุ๊กตาไปห้อยนะครับเราก็จะได้ต้นคริสต์มาสที่ออกมาสวยงามน่าดูแต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าไวน์มันมีโครงสร้างไม่ดีก็เปรียบเสมือนกับต้นคริสต์มาสนะครับที่เอียงขึ้นไปนะครับแล้วก็มีกิ่งที่ไม่สมมาตรนะครับมีใบที่หลอมแหลมนะครับไม่ว่าเราจะเอาอะไรไปตกแต่งเนี่ยยังไงต้นคริสต์มาสมันก็จะออกมาไม่สวยได้ในแง่ของรสชาตินะครับเปรียบเทียบง่ายๆก็คือถ้าไวน์ที่มีโครงสร้างไม่ดีเป็นต้นว่าไวน์มีแอลกอฮอล์หรือแทนนินมีในปริมาณที่สูงจนเกินไปในขณะที่ acidity เนี่ยต่ำนะครับก็จะได้ไวน์ที่ออกมาหนักนะครับขาดความสดชื่นนะครับดื่มไปเราก็จะมีความเหนื่อยแล้วก็มีความเลี่ยนนะครับในขณะที่ไวน์อีกตัวหนึ่งนะครับมี acidity ที่สูงปรี๊ดเลยนะครับแต่ไม่มีอย่างอื่นมาซัพพอร์ตนะครับเราก็จะได้ไวน์ที่มีรสชาติที่เปรี้ยวแหลมแล้วก็ไม่อร่อยได้เท่านั้นไม่พอนะครับ acidity นะครับแล้วก็ tannin สองอย่างนี้เป็นโครงสร้างของไวน์นะครับที่มีความสำคัญต่อการเอจจิ้งไวน์เป็นอย่างสูงเพราะว่าทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์นะครับแล้วก็เป็น preservation โดยธรรมชาติของไวน์นะครับก็คือเป็นตัวที่ต่อต้านอนุมูลอิสระป้องกันไม่ให้ออกซิเจนมาออกซิไดซ์ไวน์ได้เร็วจนเกินไปแล้วก็เป็นตัวป้องกันไม่ให้ไวน์มันเสียได้ทำให้ไวน์นะครับที่มีแทนนินแล้วก็ acidity ที่สูงเนี่ยก็คือจะมี aging potential ที่สูงกว่านะครับและนี่ก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้
ทำไมนะครับไวน์พรีเมียมที่มีราคาสูงอย่างเบอร์กันดี้หรือบาโรโรเนี่ยจะต้องเป็นไวน์ที่มี acidity ที่สูงเพราะว่ามันจะทำให้ไวน์เนี่ยมันจะสามารถ develop รสชาติที่ complex นะครับได้ยาวนานกว่าทีนี้นะครับเราจะดื่มไวน์พรีเมียมนะครับที่มี acidity ที่สูงให้อร่อยได้อย่างไงแน่นอนนะครับไม่มีใครที่ชอบไวน์ที่มีแต่ความเปรี้ยวอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเราเปิดไวน์ราคาแพงนะครับแล้วเราชิมออกมานะครับปรากฏว่ามันมีแต่ความเปรี้ยวน่ะให้ระวังไว้เลยนะครับว่าเราต้องทำอะไรพลาดสักอย่างสำหรับผมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของอโรมานะครับเพราะว่าถ้าเราได้กลิ่นของไวน์นะครับอย่างเต็มที่นะครับมันจะทำให้เวลาเราดื่มไวน์เนี่ยเราจะได้รสชาตินะครับแล้วก็กลิ่นที่ซับซ้อนที่จะมาบาลานซ์กับ acidity ของไวน์ได้ทำให้ไวน์เนี่ยมันมีทั้งความคอมเพล็กซ์แล้วก็มีความสดชื่นอยู่ในตัวสิ่งแรกนะครับที่หลายท่านพลาดนะครับก็คือเรารินไวน์ลงแก้วนะครับแล้วก็รีบกระดกเข้าปากทันทีนะครับโดยที่เราไม่แกว่งแก้วไวน์ก่อนนะครับไม่ดมไวน์ก่อนนะครับตรงนี้เป็นอะไรที่พลาดมากๆนะครับเพราะเรื่องของการดมเนี่ยเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการเทสไวน์ให้ได้รสชาติไวน์ที่เต็มที่นะครับอย่างที่สองนะครับก็คือเป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับเพราะว่าไวน์ที่เย็นจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นหรืออโรมาเนี่ยไม่สามารถระเหยออกมาให้เราได้รับรู้ได้อย่างเต็มที่นะครับในขณะที่ไวน์ที่อุ่นจนเกินไปเนี่ยแอลกอฮอล์มันจะระเหยมาเยอะนะครับทำให้เราได้แต่กลิ่นของแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นถ้าเราจะได้กลิ่นอโรมาของไวน์ได้เต็มที่เนี่ยเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างที่3นะครับก็คือเรื่องของแก้วการเลือกแก้วที่มีทรงที่เหมาะกับพันธุ์องุ่นหรือว่าประเภทของไวน์ที่เรากำลังดื่มอยู่เนี่ยมันจะทำให้อโรมาของไวน์ออกมาได้อย่างเต็มที่สุดท้ายนะครับก็คือเป็นเรื่องของการหายใจนะครับไวน์เนี่ยเมื่อเราเปิดขวดออกมาดึงจุกคอกออกมาใหม่ๆเนี่ยมันจะเหมือนกับคนที่เพิ่งตื่นนะครับเพราะฉะนั้นไวน์เนี่ยมันจะต้องมีการหายใจนะครับต้องมีออกซิเจนที่เข้าไปทำปฏิกิริยานะครับเพื่อไออโรมาในไวน์ที่เพิ่งเปิดเนี่ยมัน develop และมีกลิ่นที่น่าสนใจออกมาทั้ง4ปัจจัยนะครับก็คือเป็นปัจจัยที่ทำให้ไวน์ส่งกลิ่นได้อย่างเต็มที่และทำให้เราเนี่ยรับรู้อโรมาของไวน์ได้อย่างเต็มที่เช่นกันนะครับและก็จะทำให้เรานะครับเวลาที่เราดื่มไวน์คุณภาพนะครับที่มี acidity หรือความเปรี้ยวสูงๆเนี่ยก็คือเราจะได้รับรู้รสชาติของไวน์ที่ครบถ้วนแล้วก็เป็นไวน์ที่มีบาลานซ์ดีมีทั้งความคอมเพล็กซ์แล้วก็ความสดชื่นอยู่ในตัวนะครับและนี่ก็คือเป็นเคล็ดลับนะครับในการดื่มไวน์ acidity สูงๆนะครับให้อร่อยสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ขั้นตอนวิธีการเทสไวน์นะครับอย่างมืออาชีพนะครับให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถจะไปชมคลิปนะครับที่เราเคยทำกันไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ